สวัสดีครับมอร์เกติครับวันนี้เรามาอยู่กันกับงาน100 ปี Milwaukee นะครับ Feeling Innovation ครับคีย์สำคัญของ Milwaukee เลยคือเขาไม่ได้สร้างให้ DIY ทั่วไปใช้ไม่ใช่ใน DNA ของ Milwaukee เนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็คือว่าเขาต้องเป็นเครื่องมือช่างสำหรับมืออาชีพเท่านั้นยกตัวอย่างสินค้าชิ้นแรกของ Milwaukee ครับเกิดขึ้นในปี 1924 Milwaukee ในสมัยนั้นถูกจ้างโดยบริษัท Henry Ford ผู้ผลิตรถยนต์คนแรกของโลกเขามีปัญหาว่าเขาผลิตรถไม่ทัน Milwaukee ก็เลยออกแบบสินค้าชิ้นแรกของ Milwaukee มาเป็นสว่านที่เป็น High Performance สามารถถือได้ด้วยมือเดียวสว่านอันนี้อันแรกลึกชื่อว่า Hole Shooter นี่คือ100 ปีก่อน100 ปีก่อนจนมาถึงตอนนี้ก็จะมีสินค้ามากมายไปดูข้างในครับหลังจากที่ Milwaukee ดังขึ้นมามากๆจาก Hole Shooter นะครับเขาก็มีเลื่อยชักสมัยก่อนเลื่อยชักเขาจะเป็นใช้มือชักอย่างนี้คือมันจะช้าแต่ Milwaukee เขาผลิตเลื่อยชักที่ชื่อว่าซอขึ้นมาเป็นเลื่อยชักไฟฟ้าคุณกดปุ่มเดียวแล้วมันเลื่อยเองเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน tools ที่เรียกว่า Milwaukee แบบพลิกวงการช่างไอ้2อันเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพื่อโชว์ว่าเครื่องมือเขา heavy duty duty เนี่ยถ้าเกิดเป็นในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะย่อมาจาก duty cycle คือคุณสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งนานได้แค่ไหนก่อนที่คุณจะพักและด้วยความที่ Milwaukee เนี่ยเขาเน้นเลยว่าเขาเป็น heavy duty แปลว่าเขาเนี่ยเก่งมากเรื่องการไม่ต้องพักคุณเจาะเลยเสียบปูนจิ้มทั้งวัน Milwaukee รอดแต่ยี่ห้ออื่นคุณเตรียมเลยมอเตอร์ไม่นี่คือคำว่า heavy duty โอเคมัน heavy duty ถึงขนาดว่ากองทัพอเมริกาไว้ใจ Milwaukee ให้ผลิตเครื่องมือให้กองทัพหลังจากที่กองทัพอเมริกาเขาเชื่อใจแล้วคนก็ใช้ทั่วโลกมากมายเนี่ยเครื่องมือที่แต่ก่อนเขาใช้สว่านเขาต้องมีสายใช่ปะเขาก็พัฒนาจนคนเอาแบตเตอรี่เริ่มมาใส่ใน power tool แล้วสมัยแรกๆแบตเตอรี่มันจะเป็นแบตเตอรี่เคมีที่ชื่อว่านิกเกิลแคดเมียมคือแบตเตอรี่สมัยก่อนมันจะเก็บพลังงานไม่ได้เยอะทำให้เครื่องมือไฟฟ้าไร้สายไม่แรงเว้ยยุคนั้นจึงเป็นยุคที่ Milwaukee เขาเลือกที่จะไม่ทำเครื่องมือไร้สายออกมาถ้าเกิดเทคโนโลยีพัฒนาไม่ถึง Heavy Duty Milwaukee ไม่ทำ Milwaukee รอมาจนถึงลิเธียมไอออนแบตที่เราคุ้นเคยกันจึงเกิดเป็นไลน์อัพทุกวันนี้ที่เราเห็นครับถ้าเป็นแบตเตอรี่เราจะมีอยู่3แบบครับคือเป็น M12 M18 แล้วก็ MXF เลยครับผมด้วยความที่เครื่องมือของ Power Tools เนี่ยมันมีหลายขนาดจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กยาวไปจนถึงขนาดใหญ่ซึ่งงานใหญ่ก็ต้องการพลังงานที่เยอะขึ้นแรงขึ้นจึงเป็นสาเหตุที่เขาก็ต้องมีลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กนะครับมันไม่ได้แปลว่าตัวเล็กเนี่ยจะไม่แรงนะอย่าลืมว่า Milwaukee เขาคือ Heavy Duty เรามาดู M18 แล้วกันเราต้องสังเกตตรงนี้ครับจะเห็นว่าอันนี้เป็นแพลตฟอร์ม18โวลต์ไอ้18โวลต์นี่ก็คือจะใส่กับเครื่องมือทุกอันที่เป็น M18 ได้หมดเลยปีนี้เนี่ยทาง Milwaukee เขาออกแบตเตอรี่ไลน์อัพใหม่เขางอกน้องใหม่ขึ้นมาเป็นM18 Force แล้วมันดีกว่าไงมันดีกว่าตรงที่ว่าตัว Force เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ชาร์จกับดิสชาร์จได้ไวขึ้นแปลว่าไฟมันสามารถเข้าและออกได้เร็วกว่ารุ่นเดิมปกติแล้วตัว5แอมป์6แอมป์เนี่ยมันควรจะปล่อยพลังงานได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นซูเปอร์ฟาสต์ชาร์จกับฟาสต์ดิสชาร์จเนี่ยมันทำให้มันสามารถปล่อยพลังออกมาได้เร็วพอๆกับก้อนนี้เลยทั้งที่ตัวมันเล็กกว่าแล้วอันนี้มันต่างกันยังไงครับสำหรับตัว MX ครับหลายคนอาจจะคิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันทำไมมันใหญ่จังจริงๆแล้วหน้าที่ของแบตเตอรี่ตัวนี้ครับคือใช้กับเครื่องมือที่เอามาทดแทนพลังงานน้ำมันใช่ครับเลื่อยยนต์ไฟฟ้าในส่วนเยอะเลยที่ต้องสตาร์ทเครื่องกับใช่คือทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่ต้องเป็นน้ำมันสามารถถูกทดแทนด้วยแหล่งพลังงานนี้ได้หมดเลยผมว่ายี่ห้ออื่นเขาไม่มีขนาดนี้อันนี้เอาเครื่องมือเบสิกนะช่างบ้านๆเรียกลูกหมูสำหรับผมอันนี้คือถือว่าใหญ่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าผมอยากให้คุณดูว่าความมืออาชีพของเขาเขามีให้คุณเลือก1 2 3 4 5 6ไซส์ถ้าคุณเป็น M18 คุณเสียบ M18 ได้ทุกเครื่องมือในนี้เลยนี่คือเสน่ห์ของเครื่องมือไร้สายแบตเตอรี่ในยุคนี้สุดยอดมันเป็นดาบ2 คมมันแปลว่าถ้าคุณเลือกสีใดสีหนึ่งแล้วคุณจะกระโดดไปสีนึงยากมากโอเคเมื่อกี้ถามพี่เขามาแล้วเขาบอกว่านี่คือเครื่องขันสกรูรางรถไฟเฉพาะทางมาก บางงานใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกว่าทำให้เร็วกว่าเห็นแต่ก่อนพี่เขาบอกว่าเขาต้องไปก้มลงไปไขอันนี้น่าจะไขได้เป็นโลสบายผมอยากไปดูพวก M12 บ้างนี่ M12 มันให้ความรู้สึกว่าแรงให้ความรู้สึกแรงปกติผมไปซื้อตัว12โวลต์ของโนเนมมันจะก้องแก๊ง รู้สึกเหมือนของเล่นเด็กอันนี้มันไม่ได้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ
อ๋ออ๋อเป็นทั้ง Impact Diver กับโอ้ ก็มี โอ้ เปลี่ยนหัวได้ด้วย ไม่น่าทำไม M12 เขาถึงดังเรื่อง Compact เพราะว่ามันทำอย่างนี้ได้อ๋อ อันนี้ก็เป็นหัว แปลว่าในตัวหนึ่งอ่ะคุณสามารถเปลี่ยนหัวได้หลายอย่าง แบบนี้น่าซื้อไปใช้มาก โทษนะฮะอันนี้มันเอาไว้ตัดอะไรครับเนี่ยทรงแก๊งเนี่ยครับ ตัวซ้ายสุดจะเป็น underground cable cutter ครับ ก็คือเอาไว้ตัดตัวสายไฟใต้ดิน ซึ่งเนี่ยครับจะเห็นข้างๆมันจะมีตัวรีโมทอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงไปใต้ดินเนี้ยบางทีกระแสไฟฟ้ามันยังวิ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงไปตัดเองมันอาจจะอันตราย เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเครื่องลงไปเซตอัพ แบบล็อกไว้เฉย ใช่แล้วเรามากดรีโมทข้างบนให้มันตัด มันจะปลอดภัยมาก ๆโอ้โคตรเฉพาะทางเหมือนระเบิดเลยนะ ขึ้นมากด 3 2 1 take off ซึ่งผมบอกเลยว่าราคาสูงนะพวกเนี้ยแต่ว่าคนที่เขาไปรับงานพวกเนี้ยค่าจ้างเขาก็สูงมากคุณเข้าใจปะสมมุติว่ามีงานมาว่าต้องตัดเคเบิลไฟ 3,000 โวลต์ใต้ดิน 500 เส้น ถ้าคุณไม่ใช้แบบเนี้ยคุณจะเสร็จไหม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเริ่มมาจากฟอร์ดเลยที่ฟอร์ดเขาบอกว่าเครื่องมือที่เขาจะสั่งต้องทำอะไรได้บ้าง ตรงนั้นน่ะเป็น DNA ที่มิลวอกกี้เขายึดถือมา เป็น100 ปี 100 ปีเต็มอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าใช้เวลากี่วินาทีในการหยิบตัวใบตัดครับ1 2 3นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่เวิร์กช็อปของมิลวอกกี้ครับน่าจะเป็นเวิร์กช็อปของผู้ชายในฝันสัก 99.5% แล้วกันไซส์ที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่านี่คือเวิร์กช็อปติดแอร์ครับ ในขณะที่ถ้าเป็นเวิร์กช็อปที่บ้านผมตอนนี้คือโดนยุงกัดแล้วก็ร้อนมากแล้วที่สำคัญมี tools ของมิลวอกกี้เยอะมากเดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันนะครับไล่ไปเลยเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เวิร์กช็อปอินดอร์ต้องมีคือเขาเรียกว่าฟิล์มฮูดก็คือเรื่องของการดูดอากาศเศษควันเศษอะไรที่มันเป็นสารที่เราไม่อยากให้อยู่ในเวิร์กช็อปในขณะที่เราทำงานก็สามารถดูดทิ้งไปเลยอันนั้นไม่สำคัญมันสำคัญที่อุปกรณ์ต่างหากครับนี่อันนี้แบนซอโอเคครับอันนี้ท่อ10 เซนครับดูดิดูเห็นรอยไหมสุดยอดสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันกับแนวการตัวใหม่ล่าสุดของมิลวอกกี้อันนี้คือตัวก่อนใหม่ล่าสุดของเขาตอนนี้มันจะใช้ในส่วนของแบต M18 ถ้าเกิดใครที่เคยใช้คุณจะรู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้มันสะดวกสบายมากมันไม่ต้องต่อปั๊มลมใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ไม่ต้องต่อปั๊มลม ไม่ต้องมีห่วงเรื่องสายไฟหรือสายยางหรือสายอากาศเลย ปีนี้เขาออกรุ่นนี้เป็นของ M12 คือแบตเล็กลงน้ำหนักเบาลง แต่ว่าคุณสามารถที่จะยิงตะปูได้ถึง F35 คือความยาวตั้งแต่ต้นถึงปลายมันเราเริ่มจากตะปู1ตัวก่อนวู้อันนี้คือเรียกว่างานรายชั่วโมงนะ ส่วนอันนี้คือโหมดรับเหมานี่โหมดรับเหมาคุณว่าคุณต้องยิงตะปูเร็วกว่านี้ปะ ไม่ต้อง ถ้าเกิดคุณไม่ยิงเร็วกว่านี้รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนไปแล้วนะเครื่องนี้ครับชื่อว่าเครื่องเป่าใบไม้ระบบแบตเตอรี่คู่แบบสะพายหลังทางสตาร์ทนะครับเขาบอกว่าเครื่องนี้สามารถเป่าลมแรงได้ถึง250กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยก็คือแรงเท่ากับพายุเฮอริเคนเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผมก็คือเครื่องตกดินนะครับผมซึ่งของเราเป็นเครื่องตกดินไร้สายสามารถที่จะพับด้ามจับได้เพื่อการขนย้ายที่ง่ายนะครับผมปึ๊บโอ้ เราจะตกดินกลับไปเราเพียงแค่เปลี่ยนด้ามจับนะครับผมโอ้ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันกับโซน Pack Out ของ Milwaukee นะครับเป็นโซนที่รวมโซลูชันการจัดเก็บของทุกสิ่งอย่างของ Milwaukee ไว้หมดแล้วถ้าคุณจะเก็บของเนี่ยเราก็จะเก็บในระบบ French Key อย่างผมใช้ระบบ French Key บางคนก็ใช้ระบบกล่องสักที่หนึ่งมันมีระบบเก็บของเยอะมากแต่ถ้าของ Milwaukee เขาทำเป็นโซลูชันที่เรียกว่า Pack Out ซึ่งโซลูชัน Pack Out เนี่ยมันรวมไปด้วย1เลยคือคลีทของเขาเองรูเนี่ยฮะจะเป็นใช้คอนเซปต์เดียวกับ French Key นั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของ Milwaukee นะฮะเขาจะแบ่งเป็นเซลล์ไว้สมมุติว่าชิ้นเนี้ยต้องใช้6เซลล์ในการเกาะมันนี่เห็นไหมที่เรียงของนั้นแหละเห็นไหมคุณต้องมี6เซลล์ข้อดีของมันคือมันมีล็อกตรงนี้นี่ล็อก
นี่ไม่ออกแน่นๆ ที่เจ๋งของอันนี้คือเขาไม่ได้มีแค่ vertical แบบนี้ เขามีแบบ horizontal ด้วย เขาก็มีที่ชอบนี่ก็คือข้างบนเนี่ยก็ยังมีอีกต่อขึ้นไปได้อีก ข้างบนล็อกไปได้อีก โอ้ อ๋ออันนี้ล็อกไม่ได้ ถ้ารุ่นนี้ได้แค่แขวน ใช่ แต่มันก็ทำได้อะมันก็ทำได้ประเด็นอันนี้คือโซนสว่านใช่ปะ ใช่ drilling and driving เขาจะมีดอกต่างๆ แล้วก็วัสดุต่างๆ ให้เราได้ลองเจาะโอ้ผมไม่กล้ากดแรงอ่ะ อันนี้ผมแค่แบบสะกิดอ่ะ จริงเราจะมีตัว safety ของเรานะครับ ก็คือจะมีตัว auto stop นะครับแต่เมื่อกี้มันหยุดเนี่ยครับมันหยุดเอง หมุน อันเนี้ยเซฟตี้เนี้ยเขาเรียกว่าการคิกแบ็กเครื่องมือมันขยับในทิศทางที่มันไม่ควรจะขยับ ถ้าเกิดโอเปอเรเตอร์ยังใช้งานมันอยู่แล้วมันไม่หยุดเนี่ยโอเปอเรเตอร์เนี่ยจะหัก ถ้าตรงนี้มันติดปุ๊บ ตรงนี้มันจะหมุนแทน ใช่ แล้วมันทำให้ข้อมือมันหักได้ ใช่ อันนี้หยุดเองนะนี่หยุดเอง อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะนี่แปลว่าออโต้สอบทำงาน แปลว่าเมื่อกี้เขาประหยัดข้อมือผมไปได้แล้วรอบหนึ่ง อันนี้ผมจะซื้อ อันนี้ผมจะซื้อ ไอที่ผมชอบมากของอันเนี้ยก็คือว่าพอเวลาที่คุณพลิกวัดองศามาเรื่อยๆ60แล้ว70อันนี้มันจะ90จ้ะแล้วหลังจาก90ต่อ100กว่าคุณสังเกตอะไรไหมทำไมผมยังอ่านเลขออกอยู่อ่ะเพราะจอมันกลับด้านให้ด้วย มันสมูทมากเลยนะ ถ้าคุณไม่เป็นช่างอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้มันตื่นเต้นแค่ไหน ผมบอกเลยนี่คือ innovation สมมติผมอยากได้ใบที่ตัด 45 เป๊ะๆ แล้วผมไม่รู้ว่าใบนี่มัน 45 หรือเปล่า ผมก็ตั้งที่โต๊ะเดี๋ยวให้มันศูนย์ก่อน โต๊ะศูนย์ปุ๊บ เอานี่ไปวางที่ใบ แปะปุ๊บ มันยังไม่ 45 ผมจูนมันได้ ผมจูนทุกวันนี้ผมต้องซื้อไม้บรรทัดอันหนึงที่มัน 45 แน่ๆ แล้วผมก็เอาไม้บรรทัดนั้นมาเสียบตรงนี้ ทุกครั้งที่ผมจะตัด อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย อันนี้เป็นครีมตัดปากเฉียง 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ครีมตัดปากตรง 9 นิ้ว ส่วนนี้เป็นครีมตัดสายไฟนะครับ ทั้งหมดเนี้ยมิวอกกี้จริงๆเขาก็มีอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างรุ่นเดิมที่เขามีอยู่แล้ว อันนี้ก็รุ่นเดิมที่เขามีอยู่แล้ว ถามว่ามันต่างกันยังไง มันต่างกันเพราะว่าที่จับอันเนี้ยเขาออกแบบฉนวนกันไฟฟ้าเนี่ยที่มันได้มาตรฐาน ASTM คือเป็นมาตรฐานที่สามารถกันไฟฟ้าได้ถึง 1,000 โวลต์อ่ะ ไฟบ้านเราอ่ะ 220 โวลต์ แสดงว่าใช้เกินแบบงานบ้านไปอีก อันนี้คืองานเสาไฟฟ้า เห็นไหมว่ารุ่นก่อนเขาจะไม่มีรูคล้องอะไรเลย แต่ทำไมเขาต้องมีรูอันนี้ด้วย เพราะว่าการที่เราจะซ่อมไฟฟ้าแรงสูงเราต้องปีนขึ้นไปบนที่สูง เขาทำรูนี้ขึ้นมาเพื่อให้เซฟตี้นี่คล้องอย่างนี้ คุณสามารถเอาเชือกไปคล้องกับเครื่องมือคุณแล้วคุณจะติดกับเอวคุณก็ได้ หรือคุณจะติดกับอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อคนไม่เชื่อนะฮะ ผมก็จะตัดให้ดูฮะ จริงว่า อันนี้คือเบรกเกอร์ นี่เบรกเกอร์นะ อันนี้สวิตช์ มีไฟจริง นี่ไฟจริง นี่ไฟจริง ไม่ใช่ 4G นี่ไม่ใช่ 4G เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะฮะว่ามันช็อตจริงเปล่าอ้าวรอด นี่ยังมีไฟวิ่งอยู่นะ นี่ยังมีไฟวิ่งอยู่นะ เพราะว่าเบรกเกอร์ยังไม่ตัดเบรกเกอร์ก่อน นอกจากพวกนี้ที่กันไฟฟ้าแล้วนะครับ ในควอเตอร์นี้เขายังออกไขควงเป็นชุดรุ่นใหม่ ที่มีคุณสมบัติเดียวกันก็คือมีมาตรฐานกันไฟฟ้า 1,000 โวลต์นะครับ โดยปกติแล้วอ่ะไขควงที่มาเป็นเซตอย่างเงี้ยที่ประกอบอย่างเงี้ยแล้วไขอ่ะคือตรงเนี้ยมันจะไม่กันไฟฟ้า รุ่นปกติเนี่ยเห็นปะบางทีเราต้องจับเพื่อขัน แล้วถ้าผมจับเงี้ยแล้วผมเข้าไฟอ่ะนี่ตายแล้วตรงนี้ พอเป็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยอยากจะให้เห็นตรงนี้ นี่คือเลขมาตรฐานกันไฟ 1,000 โวลต์ของเขา ถ้าผมทำอย่างนี้ใส่เข้าไป ผมเอาไปแตะไฟ 200เนี่ยผมแตะอย่างนี้เลยแล้วผมเอามือแตะเนี่ยนะแล้วผมขันอะไรทุกอย่างนะผมรอด เรื่องนี้ถ้าไม่ใช่มืออาชีพคุณไม่เข้าใจว่ามันสำคัญแค่ไหน บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทำให้คุณสามารถปิดงานได้เลยอ่ะชิ้นสุดท้ายครับก็คือประแจขันน็อตใต้อ่างอเนกประสงค์สิ่งนี้ผมไม่ได้เคยเห็นครั้งแรกนะอันเนี้ยผมเคยซื้อมาแล้วด้วยแต่เป็นแบรนด์จีนผมพยายามจะใช้แล้วมันขันไม่ออกพอขันแล้วมันจับไม่อยู่มันเลยทำให้ผมซื้อมาใช้ไม่ได้จริง รู้จักแต่น็อตหวานอันนี้ทูนหวาน ทูนหวานเอง ใช่ โดยปกติแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนท่อน้ำดีอ่ะเราก็ต้องเอานี้ไปใส่ อันนี้คือน็อตส่วนนี้คือสกรูของท่อน้ำดี เราต้องเอาเนี่ยไปใส่นี่ซึ่งการหมุนเข้าไปแรกๆเงี้ยมันไม่ยากหมุนเข้าไปทั่วไปคุณจะใช้อย่างนี้ เห็นไหมว่ามันเข้ายากมากเลยอ่ะอันนี้เข้าไม่ได้แล้วแก้ปัญหายังไง วิธีการก็คือคุณก็เอาเนี้ยเข้าไปนี้เข้าไปปุ๊บแล้วหมุนเลย เสร็จแล้วนั้นเนี่ยเสร็จแล้ว ออกให้มันแน่นเลย ใช่สะดวกมาก เฮ้ยแพ็คเอา
เอาท์ใช้เป็นบันไดได้ด้วย ที่ว่าต้องซื้อแพ็คเอามา10 อันเพื่อเอามาเรียงกันเป็นบันไดไหม ต้อง นี่คือไฟเฉพาะทางของมิวอกกี้เลย ในที่นี้คือเขาเอามาปิดกับฝากระโปรงรถยนต์เพื่อเอาไว้ส่องห้องเครื่อง คือเฉพาะทางมากๆ แต่ว่ามิวอกกี้เขาก็จะพัฒนาเรื่องของไฟ LED solution เขาด้วย ในปีนี้มิวอกกี้เขาออกใหม่คือไฟก้านยืดหดได้ฐานแม่เหล็กมาดูนี่นะ ไฟแล้วคุณเห็นไหมว่าก้านมันยืดหดได้และที่สำคัญฐานแม่เหล็กเป็นไฟยืดหดได้แล้วก็เป็นฐานแม่เหล็ก ผมสามารถเข้ามาดูงานละเอียดแบบนี้ได้เลย สามารถปรับความแรงได้เลยนะครับก็คือเปิดปิดตรงนี้ก็ได้ตรงไฟเลย สมมุติว่านอนอยู่ใต้รถ นอนอยู่ใต้รถแล้วแบบมันเสียเวลาการลุกกันนั่งอะไรเงี้ยเซตอัพเสียเวลาสามารถที่จะกดหน้างานได้เลยในควอเตอร์นี้นะครับทาง Milwaukee เขาก็ได้ออกอ c เซสซอรี่มาหลายชิ้นเหมือนกันชิ้นแรกที่ออกมาที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือตัวดอก PH2 นะครับที่มาพร้อมกับปลอกแม่เหล็กดอกอันนี้ก็จะเป็น hex bit นะครับที่คุณสามารถใส่ได้กับ impact range ทั่วไปแต่ว่าในการทดลองเนี้ยผมจะใช้หัวบล็อกนี่มันเป็นหัวบล็อกใหญ่มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า Milwaukee เขาออกตัวอะแดปเตอร์มาซึ่งสามารถทำให้คุณแปลงหัวบล็อกเนี่ยมาเป็นแบบ hex ก็คือเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้คุณสามารถใส่นี้ได้เลยใส่ PS2 นะโดยปกติแล้วเนี่ยไอตัวดอกเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นแม่เหล็กอยู่แหละสามารถที่จะทำให้ตัวสกรูเนี่ยมันไม่หล่นแต่ว่าถ้าคุณดันมันแรงๆมันก็จะหล่นใช่ปะแต่ถ้าเกิดคุณทำงานในรถถังที่กำลังขยับอยู่อ่ะมันสั่นเฮ้ยเป็นปัญหาเจาะไม่ได้มิวกี้เขาออกตัวนี้มาทำให้แรงดึงแม่เหล็กของคุณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวขอลองสะบัดแรงๆลองไม่หลุดบ้า ผมพิสูจน์แล้วครับว่าอันนี้ของต้องมีครับผมถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปมีดคัตเตอร์ของผมนะครับคุณจะเห็นว่าคัตเตอร์ของเขาคงทนมากผมเอาไปโยนน่าจะเป็นพันรอบแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่านี่มันไม่สำคัญตรงนี้มันสำคัญที่ว่า Milwaukee เขามีคัตเตอร์หลายแบบ Milwaukee เขาออกรุ่นใหม่มาข้อดีของรุ่นนี้คุณสามารถเปิดแค่ครึ่งใบได้แล้วก็โครงสร้างไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นเหล็กทั้งอันนี่เป็นเหล็กกันเนี่ยนี่นะครับก็คือบล็อกแท็กครึ่งนิ้วของ Milwaukee นะครับเป็นรุ่นที่น้ำหนักต่อแรงบิดเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่เบาที่สุดในตลาดเลยเครื่องที่แรงขนาดนี้แล้วน้ำหนักเท่านี้ผมว่ามีไม่เยอะเขามีโหมดแรง1แรง2แรง3แล้วก็แทนที่เขาจะเรียกว่าเป็นแรง4นะเขาเรียกว่าโหมด nut busting ก็คือว่าแรงกว่านี้น็อตก็แตกแล้วอะน็อต busting เลยครับโอ้นี่ครั้งแรกมันเบามากอ่ะคือผมไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยอ่ะมันแรงมากอ่ะโอ้เหมือนไข่น็อตปกติเลยระบบนัทบัสติ้งเนี่ยมันมีข้อดีของมันก็คือว่าเวลาที่นัทเนี่ยมันค้างอย่างนี้เป็นปีๆอ่ะจนขึ้นสนิมอ่ะเวลาขันออกมาครั้งแรกอ่ะมันต้องใช้แรงเยอะเป็นพิเศษเพื่อจะหลุดออกจากคราบสนิมที่มันเกาะอยู่เป็นปีๆได้มันต้องใช้แรงเยอะซึ่งไอ้แรงเยอะพอเราใช้แรงเยอะฟุ้มมันจะหมุนเร็วมากถ้าหมุนเร็วเกินอ่ะไอตัวเกลียวอ่ะมันจะหวานหรือ damage ได้เพราะฉะนั้นอ่ะเขาเลยออกแบบมาให้มันหมุนเร็วแล้วก็แรงแค่ช่วงที่กึกออกมามันก็จะหมุนช้าลงผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งมันดังแค่ช่วงแรกจริงด้วยใช่ไหมไม่อยากจับเยอะเดี๋ยวอยากซื้อรถ10 ล้อ วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับงาน100 ปี Milwaukee นะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากผ่านมา100 ปีแล้ว Tools ทุกชิ้นของเขาก็ยัง Heavy Duty เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็เลยขอปิดคลิปนี้นะครับไปด้วยหนึ่งในเครื่องมือ Heavy Duty ของเขานะครับก็คือเครื่องเจาะ Callingนี่คือลูคอลลิ่งแรกในชีวิตของผมครับเอากลับบ้านไหมเอาไปทำอะไรโซฟามิลวอกกี้เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะเฮ้ยจริงข้างหน้าเป็นแพ็คเอาท์ข้างหน้าเป็นแพ็คเอาท์หมดเลยกระเป๋าเป็นแพ็คเอาท์ข้างๆอันนี้ของจริงนะครับผมไม่ได้ทำเอาตัวโชว์อะไรมานี่ของจริงนะครับของจริงหมดทุกอย่างนะครับหมายถึงเอาแก้วในล็อกใช่ครับเนี่ยเอาบิดเสียบบิดเลยครับเสียบบิดใช่บิดเลยครับโอ้นี่เกิดคุณแบบเอาน้ำไปกินที่ไซต์งานแล้วคุณแบบเฮ้ยทำหกไม่หกเพราะผมใช้มิวอกกี้ครับคือแพ็คเอาท์มันเรียกว่ามันเวอร์สไตล์มากนะครับมันสามารถที่จะเอามาประกอบเป็นหุ่นยนต์ได้เลยครับ